พอดีว่าเป็นคนตาดีนะฮะก็ไปเจอของเล่นแปลกๆบนสตรีมเข้านะฮะตอนแรกนึกว่าเกมนะฮะมันเป็นซอฟต์แวร์ราคา99 บาทบนสตรีมไอเนี่ยจะซื้อมาทำไมวะเนี่ย When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch. ฮัลโหลสวัสดีครับอยู่ผมนัทซ่าอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็วันนี้ผมตามไอ้ตรงขึ้นต้นนะก็คือผมเผลอไปซื้อซอฟต์แวร์ของสตรีมมาตัวหนึ่งนะครับมันชื่อ Wallpaper Engine นะครับผมก็นึกว่าเกมนะเห็นด้วยไม่ใจอะไรไม่ได้จริงๆว่ะยัดไว้นี่แล้วกันโอเคคือผมก็อยากรู้นะว่าเป็นยังไงนะฮะก็ยอมรับแหละว่าเล่นไปหน่อยนึงละก็ถึงได้เอามาอัดนะฮะแต่ไม่เป็นไรฮะซึ่งมันคือตัวสำหรับตั้งค่า Wallpaper ครับซึ่งเราสามารถเลือก Wallpaper ได้เองนะครับเซตค่าได้ทำอะไรได้หมดเลยนะครับเช่นอันที่เรามี install อยู่แล้วนะครับ install ก็คือมีอยู่แล้วผมจะลองอย่างเช่นเป็น Fantastic Car นะฮะเป็นนี้นะฮะโอ้มันก็จะเป็นแบบLive Wallpaper นะฮะแต่ผมเห็นเขามีคุณสมบัติตัวหนึ่งฮะมันเปลี่ยนสีได้ด้วยผมจะทำไงคาร์บอดี้นี่ไงแล้วก็เปลี่ยนสีรถได้นี่ไงพอดีผมเป็นคนชอบรถออกสีแดงๆนั่นแหละถูกละแต่ไม่ต้องแดงจัดแดงสว่างโอเคแบ็คกราวด์เปลี่ยนได้เหรอโหเปลี่ยนปุ๊บนี่แถบด้านล่างตัววิดีโอนี่เปลี่ยนด้วยเลยโอเคเอาเป็นสีฟ้าๆแล้วกันนะมันตัดกันดีนี่มันก็อยู่สภาพนี้ของมันเท่นะฮะคือผมก็ชอบมันแหละแต่ว่าเห็นตัวนี้แล้วผมสงสารคอมเพราะว่ากำลังก็ไม่ใช่ว่าจะแรงอะไรนักหนานะครับผมกลัวตัวนี้แหละก็เลยจะไปเช็คตรง performance นิดนึงคือตอนนี้กำลังเครื่องกินสเปคพอสมควรเลยนะแต่ไม่เป็นไรผมว่ามันต้องมีอย่างอื่นให้ทำอีกแหละนะผมว่ามันไม่ได้ wallpaper แบบเดียวนะครับเดี๋ยวลองหน่อยดิ Type Application Shame Color อันนี้คือตรงไหนตรงนี้เหรอโอเคฮะอันนี้ปุ่มสปอนแกะโอ้ยเปลี่ยนอันนี้เป็นเกมได้แล้วก็เพลินๆนะใครเครียดแต่แปลกๆอยู่เหมือนกันนะเนี่ยไม่เคยเห็นโปรแกรมไหนที่มันแบบแปลกขนาดนี้พอดีผมไปอ่านเจอคุณสมบัติในตัวโปรแกรมของมันในสตรีมเพิ่มมาอีกนิดหน่อยนะฮะคือมันสามารถใช้เพลงนะฮะปรับได้ด้วยเหรอแบบมันจะมีเอฟเฟกต์ของเพลงขึ้นมาลองนี่ง่ายๆไม่มีลิขสิทธิ์นะเฉยๆนะอันนี้เหมือนไม่มีอะไรแต่ผมว่ามันต้องมีบางอันนะฮะมันมีบางอันแหละนะฮะที่ผมไปดูมามันก็มีบ้างแต่ก็ไม่เยอะขนาดนั้นผมตัวอย่างเป็นอันนี้แล้วกันใครดีชอบอะไรญี่ปุ่นนั่นเราสามารถ property แล้วก็reset อะไรของเองได้ด้วย background image เปลี่ยนได้ nothing import audio recording แต่เขาบอกไอ้ตัวเนี้ยบางทีเล่นเพลงมันไม่เป็นต้องปิด audio recording ก่อนค้างนี่เลยแล้วไม่ใช่แค่นั้นนะไม่ใช่ว่าเราสามารถอันนี้ได้อย่างเดียวนะฮะสร้างเองได้นะครับสร้างได้แต่โหลดก็มีนะครับว่าเราชอบหมวดหมู่แบบไหนนะครับเราก็เจอที่ผมมาแล้วนะฮะแต่มันเป็นไฟล์วิดีโอซึ่งมันใหญ่มากเว้ยเรื่องนี้ผมก็ไม่รู้ทำไงดีนะลองดูแล้วกันนะไอตัวนี้นะครับบางรุ่นมันก็มีแบบที่เป็นเอฟเฟกต์ตัวเราได้อยู่นะครับแต่ผมแหลกเหลือเกินถ้าจะยังไม่คุ้นกับสภาพการทำงานหนักๆนะฮะนี่ไงหมดวิดีโอคุ้มเราวิดีโอนี่เลยเหรอ
เอาเป็นว่ามันก็กินสเปคพอสมควรนะครับสำหรับบางอันก็ช่างมันเถอะนะครับโอเคซึ่งจากดูจากสภาพนะคอมใครไหวก็ลองไปซื้อมาเล่นดูนะฮะอุดหนุนนะฮะอันนี้คือมันเป็นเพลงผมอยากรู้ว่าวิดีโอมันจะทำไหมคุณว่าวิดีโอมันจะทำไหมคุณว่าวิดีโอจะทำไหมผมไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยจริงๆไม่รู้เรื่องอะไรเลยนี่ผมเปิดพวกนี้ผมจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยกลัวนะเปิดไม่ถึง15 วิไม่เป็นไรหรอกเนาะผมว่าวิดีโอมันไม่น่าจะมีผลอะไรกับตัวเอฟเฟกต์ตรงเดสก์ท็อปนะไม่งั้นแดกเสร็จไม่งั้นกินประสิทธิภาพคอมตายเลยนะฮะอ๋อเหมือนเส้นเป็นผลต่อจริงไม่ได้พอเถอะนะฮะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ไม่ได้เยอะไม่ได้โดนลิขสิทธิ์นะฮะยังไงขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย